สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับรู้จักเกือบหมดห้องนี้หมอว่านะเจอกันมาหลายเวทีนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณแขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้อย่างที่ท่านประธานกล่าวไปนะครับภารกิจหมอในวันนี้เองเนี่ยหมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าต่อเนื่องนะครับจากที่อาจารย์ปุยเนี่ยบอกทุกคนนะครับว่ามาถึงโครงการใหม่ของเราอันนี้เองเนี่ยอะไรนะครับเป็นปัจจัยสำคัญนะครับและอะไรเป็นสิ่งที่นำพานะครับไม่ใช่แค่พวกเรานะครับหลายท่านในที่นี้เนี่ยเจอหมอมาจากหลายเวทีเนี่ยหมอพูดอยู่เสมอว่าภารกิจสำคัญนะครับของหมอเองแล้วก็ชวนทุกท่านเนี่ยมาเป็นด้วยก็คือ Wellness Team Thailand นะครับหรือทีมที่จะช่วยกันนะพาประเทศไทยเราเนี่ยให้กลายเป็น Wellness Destination of the World นะครับหรือหมุดหมายปลายทางสำหรับคนทั่วโลกที่จะบินมาสุขภาพดีที่เมืองไทยรากฐานสำคัญที่สุดของภารกิจนั้นก็คือการทำอย่างไรให้พวกเราทุกคนไทยนี่แหละแข็งแรงก่อนนะไม่งั้นเราจะไม่มีพลังเลยในการไปเป็น Wellness Ambassador หรือเป็นทูตสุขภาพที่ทำให้คนต่างชาติบินมาและเห็นพวกเราแข็งแรงเห็นพวกเราหน้าเด็กเห็นพวกเราอ่อนเยาว์เห็นพวกเราไม่อ้วนนะนั่นคือตัวสำคัญว่าเราต้องเริ่มจากพวกเราก่อนถ้าพวกเราแข็งแรงแล้วเนี่ยการจะเชื้อเชิญผู้คนจากทั่วโลกให้มาประเทศไทยเราแล้วสุขภาพดีอายุยืนยาวเนี่ยคือเรื่องที่หมอฝันมาตลอดโครงการนี้เนี่ยให้มองภาพตาม Wellness Destination of the World นะจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเป็น Wellness Country ก่อนหรือประเทศสุขภาพดีนะครับประเทศสุขภาพดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีจังหวัดสุขภาพดีก่อนนะจังหวัดสุขภาพดีจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีที่ที่ทำให้คนสุขภาพดีวันนี้นะครับเวลเอล่าเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นสิ่งแรกหรือเปล่าเป็นโครงการที่เท่าไหร่หมอไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าเราตั้งใจแล้วกันนะที่จะทำให้โครงการนี้เป็น Wellness Complex นะครับหรือโครงการ Wellness Complex นะเอาชื่อนี้ก่อนนะ Wellness Complex ไม่ใช่ Entertainment Complex นะ Wellness Complex นะครับเป็นโครงการสุขภาพเชิงบูรณาการที่จะรวมทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับการเป็นมนุษย์ของเราการใช้ชีวิตของเราเข้าด้วยกันก่อนจะไปถึงจุดนั้นมาดูตรงนี้ก่อนนะครับทำไม Wellness นะถึงได้รับการพูดถึงแพร่หลายไม่ใช่แค่ในบ้านเราทั่วทั้งโลกเลยนะครับนาทีนี้เนี่ยใครไม่รู้จักคำว่า Wellness หมอเชื่อว่าไม่น่ามีนะเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ดีนะครับพี่ๆต้องระวังจะพูดแก่ไม่ได้เลยนะเวทีนี้พี่สวก็ดีนะทุกเพศทุกวัยเลยเนี่ยนะครับหันมาใส่ใจสุขภาพมากมีปัจจัยนะสนับสนุนอันที่หนึ่งประเทศไทยเรานะครับนับไปเนี่ยนะอีกไม่กี่ปีเนี่ย2033ก็อีก7ปีประเทศไทยเราเนี่ยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดนะ Super Age เติม ED Society คนอายุเกิน60ในเมืองไทยจะเกิน 28%เมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยประเทศในเอเชียเนี่ยจะแก่ไปพร้อมๆกันอันดับหนึ่งทุกท่านรู้อยู่แล้วญี่ปุ่นนะครับอันดับสองเกาหลีใต้อันดับสามน่าจะเป็นบ้านเราอันดับสี่คือประเทศจีนรวมแค่นี้ก็เกือบครึ่งโลกแล้วนะครับนี่คือสิ่งสำคัญว่าถ้าเราไม่สนใจเรื่อง wellness เราจะกลายเป็นเหมือนกันทุกประเทศเลยคือประเทศที่มีแต่ผู้สูงอายุแล้วถ้าดันผู้สูงอายุเจ็บป่วยอีกลำบากแน่ wellness คือสิ่งที่จะเข้ามาช่วยเปลี่ยน structure นี้ให้กลายเป็น healthy aging society สังคมผู้สูงอายุที่แข็งแรงนะครับถ้าเปลี่ยนได้เนี่ยมีความหมายกับประเทศแน่ใช่ไหมฮะคนอายุมากเนี่ยประสบการณ์ท่านเยอะความรู้ความสามารถท่านเยอะถ้าท่านไม่ป่วยเนี่ยโอ้โหท่านช่วยเราได้อีกมากมายมหาศาลอันนี้คือปัจจัยที่หนึ่งที่ทำไมโลกใบนี้ที่กำลังหมุนไปอายุมากขึ้นมีแต่คนอายุมากขึ้นเนี่ยเรื่อง wellness สำคัญที่สุดแล้วในประเทศไทยกับอีกหลายประเทศคนเกิดน้อยซะด้วยนะป
ประเทศไทยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนเกิดเนี่ยต่ำสุดเป็นประวัติการ 400,000 กว่าคน คนตายเนี่ย600,000 กว่าคนนะครับทุกปีเนี่ยเราขาดทุนประชากรปีละ150,000 คนเกิดน้อยมีแต่เรามีพ่อแม่เรามีปู่ย่าเรามีตายายเรามีความสุขมากเลยที่เขาอยู่กับเราแต่เราจะเริ่มลำบากแล้วถ้าท่านเจ็บป่วยนะครับให้ทุกท่านนะเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวอย่างนี้แหละแล้วจะเริ่มเข้าใจเรื่อง wellness ปัจจัยที่2นะครับที่ทำให้เรื่อง wellness หมุนเร็วขึ้นไปทางนี้คือ NCD ใครรู้จัก NCD ยกมือหน่อยพี่ๆสื่อมวลชนเจอกันทุกเวทีต้องรู้จักทุกคนนะครับ non communicable diseases นะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรคอะไรโรครู้อย่างนี้ใช่ไหมวันนี้จะไม่คุยเรื่องนี้เยอะนะเดี๋ยวจะหนีไปกันหมดนะโรคกินหมูกระทะเยอะโรคกินชาไข่มุกเยอะโรคขี้เกียจออกกำลังกายโรคชอบนอนดึกติดซีรีส์นะต่อให้ทำดีทุกอย่างนะแค่วันนี้อยู่ในกรุงเทพเนี่ยช่วง PM 2.5 เยอะๆเนี่ยก็ลำบากแล้วนะครับโรคนี้น่ากลัวมากนะโรครู้อย่างนี้เนี่ยฆ่าคนไปปีที่แล้วเนี่ย43 ล้านคนประเทศไทยเนี่ยตัวเลขล่าสุดนะครับ429,600 คน50 คนต่อชั่วโมงตายด้วยโรคทำตัวเองนะและโรคกลุ่มนี้แก้ได้เยอะมากเลยจากการเปลี่ยนพฤติกรรมเรานะครับที่เราเรียกว่าไลฟ์สไตล์เมดิซีนเวชศาสตร์วิถีชีวิตเพราะฉะนั้นโรคที่เกิดจากน้ำมือเราต้องแก้ด้วยน้ำมือเราถ้าใครแก้ช้าลำบากแน่ถ้าใครแก้เร็วตั้งแต่ยังไม่ป่วยนั่นคือสิ่งที่อาจารย์หมอปุ๋ยเล่าให้ฟังว่าเราต้องเริ่มต้นก่อนจะป่วยเราไปดูตัวอย่างเล็กน้อยนะการใช้ชีวิตอะไรบ้างที่ทำให้เราเสียชีวิตไวขึ้นนะอันที่หนึ่งเปรียบเทียบสูบบุหรี่นะวันนี้ไม่เล่าให้ฟังเยอะเรื่องการแพทย์นะเดี๋ยวจะหลับก่อนนะเทโลเมียร์คืออายุชีวภาพนะอายุข้างในตัวเราคนสูบบุหรี่กับคนไม่สูบบุหรี่ตายช้าเร็วกว่ากัน7 ปีคนอ้วนกับคนไม่อ้วนตายช้าเร็วกว่ากันเกือบ9 ปีคนออกกำลังกายกับคนไม่ออกกำลังกายตายช้าเร็วกว่ากันอีก9 ปีอะไรตายเร็วสุดคนเครียดนะครับเครียดกับไม่เครียดเนี่ยตายช้าเร็วกว่ากัน10 ปีนะเนี่ยการใช้ชีวิตทั้งนั้นนะครับคิดดูนะตัวอย่างเราเกิดมา100 ปีเห็นไหมถ้าเราสูบบุหรี่หายไป7ถ้าเราอ้วนโดนอีก9ถ้าเราไม่ออกกำลังกายโดนอีก9ถ้าเราเครียดด้วยโดนอีก10รวมหมดเนี่ย35 ปีนั่นคืออายุเฉลี่ยเราเดี๋ยวนี้ก็65ป่วยกันแล้ว60ป่วยกันแล้วแค่จัดการเรื่องเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับชีวิตเราก็ยืนยาวขึ้นนะหมอฝากทุกคนเอาไว้สิ่งที่นะครับ BDMS จะทำเนี่ยนะเป้าหมายสูงสุดของหมอและทีมงานเนี่ยคืออายุยืนชื่นใจจิตใจดีสุขทั้งกายกายต้องไม่ป่วยหลับสบายต้องนอนหลับได้จากไปสงบหรือตายสบายนะครับอายุยืนชื่นใจสุขทั้งกายหลับสบายจากไปสงบนี่แหละมนุษย์มีแค่นี้เป็นหมอมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยนะเจอเลยว่าพอป่วยเสร็จปุ๊บแล้วยังอยากได้นู่นอยากได้นี่ทุกท่านที่ป่วยเนี่ยเจอกันเนี่ยอยากหายอย่างเดียวเลยนะครับนี่คือสิ่งสำคัญว่าหมอเตือนสติทุกท่านเสมอและตัวเองเสมอว่าให้รักร่างกายที่สุดอย่ารอให้ป่วยอย่าเห็นโลงศพแล้วค่อยหลั่งน้ำตานะอันนี้คือปัจจัยเริ่มต้นว่าทำไมเรื่อง wellness คือสิ่งที่แพร่หลายและมี impact ผลกระทบกับคนทั้งโลกเราไปดูภาพต่อไปอายุไขเฉลี่ยเรียก life span เมื่อกี้หมอบอกแล้วทั้งโลกตอนนี้ life span อยู่ที่71 ปี health span คืออายุที่นับไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ป่วยหยุดนับเมื่อไหร่ป่วยหยุดนับนะเมื่อไหร่ทรมานหยุดนับเมื่อไหร่ต้องล้างไตหยุดนับเมื่อไหร่รู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วหยุดนับ global health span อยู่ที่61 ปีคนไทยเราเก่งกว่าทั่วโลกหน่อย life span อยู่75 ปี health span อยู่65 ปีนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าโดยเฉลี่ยทุกคนในห้องนี้และทุกคนทั้งโลกเลยจะทรมานคนละ10 ปีกับโรคภัยไข้เจ็บแล้วค่อยตายเป้าหมายอีก1ข้อสำคัญเมื่อกี้บอกแล้วนะข้อที่1อยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็น wellness destination of the world ข้อที่2ทำอย่างไรก็ได้ให้เลข2เลขนี้ใกล้กันที่สุดใกล้กันที่สุด
ฝันหมอแอมเนี่ยเอาคนไทยนะ75ไปเลยเนี่ยพี่ๆแหมไม่แถวหน้าดีกว่าผู้ใหญ่เยอะนะทั้งห้องเนี่ยเอาเป็นว่าจากไปสงบทุกคนเนี่ยเป็นพรอันประเสริฐนะครับงั้นเป้าหมายอีกหนึ่งอย่างที่หมออยากจะผลักดันมากคือทำอย่างไรก็ตามให้ health span เรากลายเป็นเลข75คนไทยทุกคนหลับตายหมดเลยต้องตั้งเป้าสูงนะใช่ไหมเพราะกว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยลำบากนะยกเว้นบางคนยกมือค้านได้ผมอยากป่วยเยอะๆก่อนตายครับอันนี้ก็ไม่ต้องฟังหมอนะอันนี้จุดสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจของ wellness คือการยืด health span หรือชีวิตที่มีคุณภาพให้มากที่สุดการแพทย์ถึงเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับช่องที่สองที่จันปุ๋ยเล่าให้ฟังจาก proactive healthcare คือป่วยแล้วมาเจอหมอเป็นไม่ป่วยอยากเจอหมอไม่ป่วยอยากเจอบุคลากรการแพทย์เพื่อทำอย่างไรให้รถยนต์เราคันนี้วิ่งได้นานที่สุดรถยนต์นี่ดีกว่าเรานะรถยนต์เนี่ยพังเนี่ยมีอะไรในปัจจุบันมนุษย์เรายังไม่มีอะไรคิดภาพมีรถอยู่คันเดียววิ่งไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเปลี่ยนให้ศูนย์ก็บอกงี้เจอหลุมหลบไหมหลบเจอทางขู่ขากล้าเข้าไปไหมไม่กล้าแต่ถ้ามีอะไรกล้าไหมกล้านะครับจริงๆมนุษย์เราเนี่ยเปราะบางกว่าที่เราคิดนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องตั้งใจรักเขาให้มากนะครับนั่นคือที่มาของสิ่งที่เรียกว่า the science of longevity คำว่า longevity ก็ได้รับการพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆการจะมีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า longevity โลกปัจจุบันที่เรายืนอยู่ตอนนี้เป็นโลกที่หมุนไปทาง longevity อย่างมากกว่าที่เคยผ่านมาในอดีตเราไปดูขนาดธุรกิจ wellness กันนะเวลาหมอพูดว่าเรื่องนี้สำคัญเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่ออะไรสำคัญภาคธุรกิจต้องหมุนตามด้วยไม่ใช่หมอแอมบอกสำคัญแล้วขนาดเล็กกระจิ๋วหลิวอย่างนี้เรียกว่าสำคัญคนเดียวนะธุรกิจ wellness ทั้งโลกตอนนี้มูลค่า 6.8 trillion US ดอลลาร์trillion หมายความว่า 6.8 ล้านเหรียญสหรัฐเติมล้านไป2รอบนะครับคาดการว่าปี 2029 เนี่ยจะเติบโตขึ้นไปที่ 9.8 ล้านเหรียญสหรัฐธุรกิจ wellness ตอนนี้ทั้งโลกจะเติบโตปีละ 7.6% ซึ่งหมอมั่นใจว่ามากกว่า GDP หลายประเทศในโลกแน่นอนอันดับหนึ่งเลยใน growth sector ของ wellness ที่จะเติบโตทั้งโลกคือ wellness real estate อสังหาริมทรัพย์ที่สร้างมาแล้วทำให้มนุษย์แข็งแรงขึ้นจะเติบโต 15.2% ไปอีก5ปีต่อจากนี้ใครทำอะไรเรื่องนี้อยู่บอกเลยว่ามาถูกทางแล้วนะครับประเทศไทยเราปัจจุบันนี้มูลค่าธุรกิจ wellness อยู่ที่ 42,700 ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ 1.4 ล้านบาทอันดับ24ของโลกอันดับ9ของเอเชียแปซิฟิกนะครับเรายังโตได้กว่านี้อีกเยอะหมอบอกเลยเรายังโตได้กว่านี้อีกเยอะนะครับเพราะปัจจุบันธุรกิจ wellness ประเทศไทยเนี่ยตีเป็นแค่ 0.63% ของเลขใหญ่ที่หมอบอกไว้ใจหมอแหมไม่อยากจะชวนเยอะเดี๋ยวจะพลังหมดกันก่อนนะอยากจะเห็นสัก 5% ของ global wellness economy เลยนะเมืองไทยนี่ไปได้ไปดูการเติบโตพวกเรากันทั่วโลกธุรกิจ wellness โต 7.6% ประเทศไทยเราโต 10.1% ปีที่แล้วโตเป็นอันดับ7ของโลกนะครับอันดับ1เลยที่โตบ้านเรานี่10นี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมนะ wellness tourism การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพโต 36.4% อัตราการโตเลขนี้ที่3ของโลกเป็นรองแค่อินเดียกับ UAE นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว wellness tourism คือสิ่งสำคัญและเครื่องยนต์เศรษฐกิจสำคัญมากที่สุดสำหรับตัวหมอและเป็นเครื่องยนต์ที่แข็งแกร่งมากของประเทศไทยเรานะครับเรามีคนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากแต่เขาไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวเขามาเพื่อเขาสุขภาพดีหมอพูดในหลายเวทีว่าเราต้องการเป็น wellness destination of the world เราอยากจะขายอะไรเมื่อก่อนเราขายซีแซนซันนะหลังๆบางคนบอกเราขายอะไรนะสายดาร์กนะนี่ไม่ว่ากันหมออยากจะเป็นสายบุญเราอยากจะขายชีวิตให้กับผู้คนเราขายของดีเราต้องไม่อายเราอยากจะทำให้ทุกคนที่มาเนี่ยอายุยืนยาวขึ้นได้อยู่กับครอบครัวนานขึ้นได้อยู่กับลูกหลานมากขึ้นได้กลับไปใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วรักประเทศไทยก่อนโควิด
ประเทศไทย Wellness Tourism อยู่ที่7ของโลกที่7ของโลกนะปัจจุบันเราตกลงมาอยู่ที่15ของโลกหลังโควิดเป้าหมายผมและ Wellness Team Thailand ที่ไปชักชวนทุกคนทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนทุกคนมาร่วมมือกันว่าเราต้องกลับไปติด1ใน5ของโลกเรียกได้ว่าตั้งเป้าไว้เลยเพราะเคยที่7มาแล้วนะครับขึ้นไป1ใน5ของโลกได้เนี่ยธุรกิจอะไรก็ตามของประเทศเราถ้าติด1ใน5ของโลกได้เนี่ยหมอบอกเลยว่าตายตาหลับแล้วสำหรับหมอนะชื่นใจแล้วอันนี้คือเป้าที่2เมื่อกี้เป้าที่1นะอยากให้คนไทย Health Span 75จะได้จากไปสบายทุกคนอันที่2อยากเห็นเมืองไทยติด1ใน5ของโลก Wellness Destination อันดับ2ที่เติบโตบ้านเรา 22.9% คือ Wellness Real Estate นะครับนี่คือสิ่งที่ทำไมวันนี้ BDMs นะครับประกอบ2อย่างนี้เข้าด้วยกันว่าเราอยากจะเป็นโครงการนะครับที่ช่วยผลักดันช่วยดึงให้คนเข้าประเทศและให้คนไทยที่เข้ามาเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับและ Wellness Real Estate คือสิ่งนั้นทำไมคนอยากมาบ้านเราอันนี้หมอไม่ต้องเล่าให้ฟังเยอะนะจะว่าเข้าข้างพวกเราเอง1เรามีที่เที่ยวเรามีที่ที่คนเขาอยากมาอยู่แล้วนะครับ2อาหารไทยเราเนี่ยเป็นยังไงในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าววิตามินเยอะเกลือแร่เยอะแอนตี้ออกซิแดนต์เยอะถ้าเลือกถูกนะถ้ากินขาหมูทุกวันก็ไม่ได้นะครับอันที่3ซอฟต์พาวเวอร์มากเลยไทย Hospitality นะครับคือการมีจิตใจอยากจะดูแลนะแบบคนไทยอันที่4ไทย Traditional Medicine แพทย์แผนไทยนวดไทยลูกประคบไทยสมุนไพรไทยและอันที่5ขานี่แข็งมาก Medical ถ้าเราไม่แข็งแกร่งเรื่องการแพทย์เราดูแลคนให้ไม่ป่วยแต่วันหนึ่งอาจจะต้องป่วยเมื่อป่วยแล้วไม่มีโรงพยาบาลหรือหมอที่เก่งมารองรับลำบากขาสุดท้ายคือขาที่ประเทศที่แข่งเรื่อง Wellness Tourism ทั่วโลกมักจะสู้กันยากที่ขาสุดท้ายนะครับซึ่งเราเชื่อว่าเราทำเรื่องนี้กันมานานนั่นก็เลยเป็นที่มานะครับของการลงทุนอีกครั้งหนึ่งของกลุ่ม BDMs นะครับนำโดยท่าน President ที่ให้นโยบายนะครับต่อมาจากท่าน Founder ว่านะครับให้พวกเราเนี่ยนะครับมาพัฒนาสิ่งนี้ที่เรียกว่า Wellness Complex หรือโครงการสุขภาพครบวงจรนะครับ 29,000 ล้านบาทนะนี่คือความท้าทายนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยหมอดีใจมากนะครับที่จะได้มีอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญในการช่วยในการผลักในการเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะเราไม่ใช่หัวหน้าทีมเราแค่อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยดันนะครับทั้งดันทั้งผลักทั้งดึงและชวนทุกคนวันนี้เลยเนี่ยที่มาช่วยกันทุกท่านได้ทำสิ่งนี้แล้วแค่ไปลงข่าวเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับให้คนต่างชาติเขาอยากจะมาบ้านเราเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่หมอเนี่ยรู้สึกภูมิใจมากแล้วสิ่งสำคัญหลักๆเลยของโครงการนี้ก็คือหน้านี้นะครับ BDMs Wellness Expert ต้องบอกว่าหมอในเครือ BDMs ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 15,000 คนนะครับเชี่ยวชาญหลายสาขามากเลยเราใช้ความเชี่ยวชาญเหล่านี้แหละมานั่งนะครับคิดนะครับวางแผนการสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยนะโครงการนี้ให้ออกมาอย่างไรแล้วอยู่แล้วต้องแข็งแรงขึ้นจริงๆและมีวิทยาศาสตร์การแพทย์มารองรับนะครับแพทย์อย่างเดียวก็ไม่พอการดูแลคนไม่ป่วยเนี่ยต้องมีมากกว่านี้อีกต้องมีนักโภชนาการไดเอติเชียนดูอาหารให้เราทุกวันต้องมีเทรนเนอร์พาเราไปออกกำลังกายทุกวันต้องมี rehabilitation กายภาพบำบัดเพราะบางครั้งเราก็เป็นออฟฟิศซินโดรมเราก็ปวดนู่นปวดนี่ต้องมีไซไคทริสต์อีกล่ะเพราะปัจจุบันคนเครียดเยอะมากจากสงครามจริงสงครามการค้าคิดไม่ดีจิตตกนอนไม่หลับนะครับนี่แหละคือทีมงานนะไปจนถึงแพทย์แผนไทยนวดไทยหลายอย่างเรารวมทุกอย่างเข้าด้วยกันด้วยเป้าหมายที่ว่าทำอย่างไรในการยืดเฮลท์สแปนได้นานที่สุดแล้วผสมสิ่งเหล่านี้ลงไปนะครับในโครงการเวลเอล่าอีกหนึ่งจุดเด่นคือ BDMs เนี่ยเราตรวจแลบเยอะนะแลบก็คือการเอาเลือดการเอาปัสสาวะการเอาอุจจาระมาตรวจดูว่าวันหนึ่งเนี่ยร่างกายเราเนี่ยเป็นอย่างไรปีหนึ่งเราตรวจแลบตั้ง32 ล้านเทสเนี่ย
นะครับและปรับออกมาให้เป็น personalized treatment เพราะคนเราทุกคนใช้ชีวิตไม่เหมือนกันฝาแฝดยังไม่เหมือนกันเลยจะรักษาแบบเดียวกันไม่ได้นะครับงั้นการดูแลสุขภาพก็จะถูกปรับไปโดยสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องนี้ evidence based หรือ scientific wellness นะครับการวิจัยการแพทย์ที่มารองรับทุกสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยเราต้องตอบได้ว่ามีหลักฐานสนับสนุนจริงนะไม่ได้โม้นะไม่ได้มั่วนะครับนั่นคือรากนะครับในการมาพัฒนายุทธวิธีสำคัญของโครงการเวลเอล่านั่นก็คือ 6S Dimension 1. หมอพูดเสมอสำคัญที่สุดของหมอแอมนี่คือการนอนนะวันนี้เราจัดงาน 9 โมง 10 โมงเพราะหมอตื่นไม่ไหวแน่ถ้าเช้ากว่านี้และหมอก็มาไม่ได้ด้วยนะเพราะหมอต้องนอนเต็มลูปท่านประธานก็เหมือนกันเรื่องการนอนเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยมีองค์ประกอบเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการนอนคือรากฐานสำคัญการออกกำลังกายนะเราก็ต้องวางในโครงการเราเนี่ยต้องมีที่ออกกำลังกายที่ครบถ้วนจะเป็นเวทเทรนนิ่งจะเป็นคาร์ดิโอจะเป็นเรื่องการยืดจะเป็น flexibility และเรามี outdoor ด้วยคือเราโชคดีมากที่เรามีสวนลุมนะครับซึ่งตอนนี้เป็นไงไวรัลมากนะใครไปเต้นแอโรบิกสวนลุมบ้างนะจากวันนี้ไปถึงวันนั้นเนี่ยสวนลุมน่าจะเป็นไอคอนิกของการเอ็กซ์เซอร์ไซส์สุขภาพดีระดับโลกหมอเชื่ออย่างนั้นเมื่อสุขภาพกายดีเสร็จเป็นไงไม่พอนะเวลเนสนี่คือสุขสมบูรณ์นะสุขกายสุขใจสุขจิตกายแข็งแรงมากไม่ป่วยไม่ไข้จิตใจเศร้าหมองเหลือเกินเรียกไม่สมบูรณ์นะเมื่อทุกอย่างไปด้วยกันเรื่องจิตสำคัญมากนะครับจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องความเครียดฮอร์โมนเครียดฮอร์โมนหลับลึกคนจะเป็นปัญหาเรื่องจิตไม่เป็นปัญหาเรื่องจิตเนี่ยถ้ายังไม่ได้ไปเจอหมอดูง่ายๆวัดจากการนอนใครก็ตามนอนหลับไม่ลึกใครก็ตามฝันเยอะใครก็ตามตื่นมาไม่สดชื่นใครก็ตามตื่นมาปัสสาวะกลางคืนกลับไปนอนคิดหน้าดูเลยกว่าจะหลับอีกใครก็ตามตื่นกลางคืนมาปุ๊บหยิบมือถือมาดูเลยพวกนี้เข้าข่าย mental health มีปัญหาแล้วเริ่มจะมีปัญหากันแล้วนะสมาร์ทตัว S ต่อไปนะครับวิทยาศาสตร์ปัจจุบันไปไกลมากเอาเป็นว่ากว่าโครงการจะเสร็จเนี่ยเดี๋ยวมีของสนุกอีกเยอะนะการป้องกันพัดตกหกล้มการดูใครล้มตรงไหนหัวใจเป็นอย่างไรการใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้ BDMS เราทำเพิ่งเรื่องพวกนี้ทุกวันนะครับสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างตัว S ต่อไปคือโซเชียลกายแข็งแรงใจเราแข็งแรงไม่พอถ้าเราทะเลาะกับลูกหลานเราทะเลาะกับพ่อแม่เราทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานเราโซเชียลเป็นอีกหนึ่ง S สำคัญมากนะครับว่าเราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้หรอกมนุษย์เนี่ยเราเป็นสัตว์สังคมเราต้องมีโซเชียลหรือสังคมที่เกิดพลังบวกในการสร้างสิ่งเหล่านี้สุดท้ายปลายทางก็คือการยืดสเปนให้นานที่สุดนะคือการทำให้ชีวิตมีคุณภาพ 6S เนี่ยคือรากสำคัญหมอเติมให้อีก S หนึ่ง 6S บวกเดี๋ยวนี้เขาเรียกเลยนะ 6S plus เนี่ยถ้าเกิดตามกระแสก็ต้อง6โครงการต้องมี plus นะครับ 6S plus อีกหนึ่งตัวคือ surrounding 6S เมื่อกี้เกี่ยวกับตัวเราซะเยอะแต่ในอดีตเราคิดว่าสุขภาพเนี่ยแค่เนี้ยที่หมอแอมพูดเนี่ยจบแล้วไม่พอ surrounding หรือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลา 90% อยู่ในตึกนะเราหายใจเข้าไปเนี่ยวันละ 20,000 ครั้งปีละ7 ล้านกว่าครั้งถ้าเราอายุ60 ปีเรานอนไปแล้ว20 ปีคนอายุ30 ปีเนี่ยนอนไปแล้ว10 ปี Our living environment shape our health สุขภาพเราจะเป็นยังไงเราไม่ต้องรอนานเลยเราซ่อมได้ทุกวันเลยแล้วเรายืดได้ทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างโครงการนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องตึกรักโลก sustainable lead goal เราวางแผนไว้การทำให้คนอยู่อาศัยแข็งแรง fit well 3 ดาวเราก็วางแผนไว้การทำให้เราแข็งแรงมากกันทั้งครอบครัวที่มาอยู่เลย well platinum เราก็วางแผนไว้อันนี้เป็นตัวอย่างนะว่า surrounding เนี่ยจะทำให้เราแข็งแรงได้อย่างไรอันที่1เรื่องอากาศเมื่อกี้หมอบอกแล้วเนาะ PM 2.5 ในกรุงเทพปีที่แล้วถ้าใครอยู่กรุงเทพเท่ากับสูบบุหรี่วันละ4 มวนทุกวันทุกคนทุกเพศทุกวัยโดยที่เราไม่ต้องสูบบุหรี่
ค่เราออกไปหายใจเราก็4ตัวแล้วบุหรี่นะถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ได้ดูใกล้ชิดเนี่ยเราลำบากแน่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วน resident อันนี้ยกตัวอย่างพาร์ท resident เนี่ยทีมงาน construction หมอเนี่ยก็คุยกับทีมแพทย์มากว่าจะได้สิ่งเหล่านี้มานะว่าเราจะทำอย่างไรนะให้ห้องเราสะอาดที่สุดนะ PM 2.5 ต้องน้อยนะครับเป็นอย่างไร BDMS เนี่ยเราเกิดมาจากการสร้างโรงพยาบาลนะเพราะฉะนั้นเชื่อหมอได้ว่าหมอก็ต้องสร้าง ICU มาแล้วเยอะเลยสร้างห้องผ่าตัดมาแล้วอีกเยอะเลยการทำให้ห้องสะอาดเรื่อง PM 2.5 เนี่ยสำหรับหมอนะไม่ได้บอกว่าหมอเก่งนะแต่มันเป็นอาชีพเราฆ่ามากกว่านั้นอีกเรายังต้องฆ่าเชื้อโรคอีกล่ะนะไวรัสอีกล่ะเชื้อราอีกล่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะวางแผนให้ Resident เราเนี่ยอากาศสะอาดที่สุดเท่าที่เราทำได้น้ำปัจจุบันเป็นไงเราเห็นแล้วมีแต่ข่าวไมโครพลาสติกเพียบเลยนะ New England Journal of Medicine ก็บอกว่าไมโครพลาสติกเนี่ยมีส่วนในการกระตุ้นให้เราเป็นโรคหัวใจและเป็นโรคสโตรกมากขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญระบบน้ำใน Resident เนี่ยทีมเขาก็ต้องหาวิธีกรองไมโครพลาสติกให้มากที่สุดนะครับแล้วเวลาเราอาบน้ำประปานานๆเนี่ยจะมีสารไตรไฮโดรมีเทนด้วยนะกระตุ้นวิจัยแล้วให้เกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะสารพวกนี้คือสิ่งสำคัญที่ทีมแพทย์เขาก็จะเรสขึ้นมาแล้วเราก็จะมาหาวิธีกับฝ่ายก่อสร้างว่าเราจะทำให้สิ่งเหล่านี้ดีขึ้นได้อย่างไรแสงนี่ก็สำคัญแสงสว่างมากกลางวันดีกลางคืนต้องไม่ดีนะเพราะเมลาโทนินจะไม่หลั่งถ้าแสงดีเอื้อกันเมลาโทนินหลั่งเราก็หลับลึกนะครับเสียงนี่ก็สำคัญนะเสียงนี่ก็จะมีวิธีการสร้างนะครับสิ่งสำคัญคือถ้าเสียงดังก็หลับไม่ลึกถ้าเสียงดังก็ทำให้เราซ่อมตัวเองไม่ได้งั้นกำแพงก็ต้อง2 ชั้น 3 ชั้นหลายชั้นนะเอาว่าเรื่องนี้นะครับหมอไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวคุณทิติพรก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเราจะทำทุกอย่างให้เงียบที่สุดละกันสะอาดเท่าที่ทำได้น้ำก็ต้องดีอุณหภูมิสุดท้ายอุณหภูมิและความชื้นนี่เรื่องใหญ่นะครับความชื้นเนี่ยถ้าน้อยกว่า40มันจะแห้งไปไวรัสมันจะโตไวถ้าเกิน60เนี่ยเชื้อรามันจะโตไวสวยๆนี่ต้อง50 ถึง 60งั้นการทำความชื้นในตึกเนี่ยหรือใน Resident เนี่ยให้เอื้อกับการใช้ชีวิตของคนเนี่ยในประเทศไทยด้วยนะเพราะอยู่ทะเลทรายก็แบบหนึ่งอยู่ทะเลก็แบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นศิลปะทางด้านการแพทย์นะครับที่เราจะเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันนั่นก็คือบทสรุปนะครับว่าจุดเด่นของโครงการ Wellella คือ Holistic Healthcare by BDMS เราจะใช้ความรู้ความสามารถของเราทั้งหมดเนี่ยมาทำอย่างไรก็ตามให้ทุกคนที่ได้เข้ามาสัมผัสโครงการ Wellella เนี่ยจะได้รับความรู้และสุขภาพที่ดีขึ้นนะ Wellness Specialist on Demand อันนี้ก็เป็นจุดที่หมอใส่เข้าไปพอเราอยู่ในคอมมูนนี้แล้วเนี่ยนะครับเป็น Multi Generation คิดภาพคุณพ่อคุณแม่เราก็อยู่ตัวเราก็อยู่ลูกหลานเราก็อยู่นะวันหนึ่งเราเดินทางไปต่างประเทศนะครับบอกทีมเขาว่าขอพยาบาลมาอยู่เฝ้าคุณพ่อคุณแม่หน่อยเขาก็จะมีให้ระหว่างกลางวันท่านไม่รู้จะทำอะไรขอกายภาพมาพาไปออกกำลังกายหน่อยเราก็จะจัดการให้เด็กก็จะมีคนเขาเรียกว่าดูแลเรื่องพัฒนาการก็เหมือนกับทำ wellness นี่แหละนะครับแต่เอามา blended หรือผสมเข้ากับการใช้ชีวิตในทุกๆวันและถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินก็จะมีทีมพยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยเขาเนี่ยสแตนบายตลอด24 ชั่วโมงนี่แหละนะครับมีอะไรปุ๊บเขาก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะถ้าฉุกเฉินมากจริงๆอันตรายถึงแก่ชีวิตก็จะมีทั้ง ambulance หรือเฮลิคอปเตอร์นะครับที่จะมารับไปให้ทันท่วงทีซึ่งต้องบอกว่า BDMS เราเนี่ยใช้ Air Ambulance เป็นเรื่องปกตินะครับเราเอาเฮลิคอปเตอร์เราไปรับคนป่วยจากทั่วประเทศเนี่ยนะครับมาเขาเรียกว่าเกือบทุกวันใครไปศูนย์วิจัยจะเห็นเฮลิคอปเตอร์ลงทุกวันสุดท้าย adaptive lifetime integration ฝ่ายก่อสร้างเนี่ยเขาจะสร้างอาคารไว้เราอยู่ตอนเราอายุ40เรายังไม่ต้องใช้อะไรเลยผ่านไปจุดหนึ่งเราอายุ60เราเริ่มอยากใช้ออกซิเจนแล้วเขาก็จะมีการวางระบบต่อไว้ให้หมดเราจะต้องมีวีลแชร์และเราจะต้องเข้าแบบไหนเราจะนอนแบบไหนทั้งหมดนี่แหละคือสิ่งสำคัญของโครงการ Wellella นั่นคือ Healthcare Humanware พูดง่ายๆคือซอฟต์แวร์ของโครงการตัวตึกนี่คือฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์คือคนนี่แหละครับที่จะเข้ามาเติมเต็มอีโคซิสเต็มนี้ให้สมบูรณ์นะครับ
นั่นคือทั้งหมดที่หมอกล่าวมานะโครงการเราจะประกอบไปด้วย Wellness Clinic นะครับคลินิกดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน Urban Wellness Retreat ที่มาพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ Wellness Lifestyle Retail นะที่จะทำให้ทุกเพศทุกวัยต้องมาพบปะกันต้องมาเจอกันต้องมากินข้าวกันต้องมาช้อปปิ้งกันต้องมาอยู่ด้วยกันและพาร์ทสำคัญนะครับคือ Wellness Branded Resident ที่อยู่อาศัยหมอขอใช้คำต่อจากนี้ว่าบ้านนะบ้านในที่นี้ปัจจุบันไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านเป็นหลังแล้วอะไรก็ตามที่เราอยู่แล้วเรารักแล้วเราถือว่าเป็นที่กำเนิดชีวิตเราเรียกบ้านหมอมีความตั้งใจจะสร้าง Wellness Resident นะครับหรือบ้านที่อยู่แล้วอายุยืนยาวให้ได้และให้เป็นจริงให้ได้นะครับนั่นก็คือทั้งหมดครับว่าโครงการเวเวล่าเนี่ยนี่คือพันธกิจสำคัญเราอยากเป็นส่วนหนึ่งนะในการช่วยเท่าที่เราทำได้นะครับผลักดันให้ประเทศไทยเราเนี่ยขึ้นไปเป็น Top 5 Global Wellness Destination อันที่สองเราต้องการเป็นต้นแบบนะครับช่วยนะให้ทุกคนช่วยกันเลยดูแลตัวเองให้อายุยืนยาว Health Span ถึง 75 นะครับ3อยากจะลดโรค NCD ให้ได้สัก1 ใน 3และณบัดนี้นะครับเป็นเวลาที่สำคัญนะหมอขอทุกท่านนะครับเดินหน้านะฝันไปด้วยกันร่วมสร้างไปด้วยกันนะครับและขอให้ทุกท่านเชิญพบกับโครงการเวลเอล่าครับ Welcome. Welcome. Well, Welcome ครับ welcome ค่ะ welcome Welcome. Welcome. Welcome Well Era. Welcome the DNA of World Well Living.